สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำเมนูตำป่าทะเลค่ะไปชมกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะใส่ตามใจชอบเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลเวลาตำจะได้ไม่กระเด็นค่ะตำให้ละเอียดพอประมาณนะคะต่อไปนะคะก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะแล้วก็ใส่มะนาวนะคะใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะใส่ตามใจชอบเลยแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็ใส่ผงนัวค่ะก็ใส่น้ำปลาค่ะอันนี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะใส่น้ำปลาสักนิดนึงค่ะแล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่เส้นมะละกอค่ะใส่แครอทเพิ่มสีสันนะคะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่หน่อไม้นะคะใส่หอยค่ะแล้วก็ตำให้เข้ากันเลยนะคะแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งค่ะใส่กุ้งแห้งสักนิดนึงนะคะใส่ขนมจีนค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะใส่ปลาหมึกและกุ้งค่ะใครมีอาหารทะเลเยอะกว่านี้ก็ใส่ได้เลยนะคะตามใจชอบเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็นำมาใส่จานได้เลยค่ะโรยหน้าด้วยเม็ดกระถินนะคะแล้วก็ปลากรอบค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตำป่าทะเลค่ะนี่ได้จ้าตำปลาทะเลของเฮาก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮามาซิมกันเลยจ้าแซ่บแห้งมื้อนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า